เขามายืนข้างหน้าถอดกางเกงลงแล้วก็ใช้ปากแต่มันก็เป็นแค่เรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้วพอเรามองกลับไปแบบชีวิตกูเคยเจออะไรแบบนั้นด้วยนะแบบทุกอย่างที่มันเข้ามาจากคนอื่นนะมันไม่ใช่ความต้องการของเราเลยสวัสดีค่ะ Welcome to Sabi ค่ะปีขอแนะนำตัวเองสั้นๆก่อนนะคะปีชื่อว่า Sabina Meisinger ค่ะซึ่ง channel นี้จะเป็นเกี่ยวกับล่มใหญ่ๆที่เขียนว่า mental health แล้วก็จะมีแบบข้อย่อย2อย่างที่บีคิดว่ามันได้ช่วยทำให้บีดีขึ้น lifestyle อันแรก lifestyle มันคือเราเลือกทำอะไรบ้างเราเลือกกินอะไรบ้างเราเลือกอะไรให้ชีวิตเราบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะคะเราทำอะไรบ้างที่จะ improve mental health ของเราแล้วก็อย่างที่2ก็คือ relationship ไม่ใช่แค่การเป็นแฟนหรือมีแฟนนะ relationship ปีพูดถึงแบบเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยว่าคนรอบตัวของคุณเป็นยังไงบ้างเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและวันนี้พิเศษสำหรับบีมากเพราะว่าบีมีพี่ชายคนหนึ่งในวงการบันเทิงนะคะที่บีรักและเคารพมากๆคนนี้คือที่สุดเวลามีวันแย่ๆหรือวันดีๆเนี่ยพูดคุยกับคนนี้ได้เป็นชั่วโมงแล้วบีคิดว่ามันน่าจะเป็นบทสนทนาเริ่มที่น่าสนใจมากๆสวัสดีครับชื่อแซมครับเพ็ญพิษบุญหออายุ23 ปีพี่แซมคือ amazing person and human being และเป็นคนที่ intelligent คือเก่งมากๆซึ่งบีอยากให้ฟังเรื่องราวของเขาจริงๆว่าเขาเจออะไรมาบ้างในวงการบันเทิงที่ทำให้เขารู้สึกว่าฉันจะต้องออกและฉันจะออกไปทำในสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากกว่าพี่แซมคือวันนี้บีตั้งใจมาถามพี่แซมเรื่องวงการบันเทิงเอาวันแรกก่อนทำไมพี่แซมเลือกที่จะไป The Face เราตอบได้ personal ได้แค่ไหนก็ได้ใช่ไหมโอเคการเข้าไปในวงการหรือเข้า The Face อะสำหรับพี่ว่ามันเป็นแบบจังหวะชีวิตบนความโชคดีเพราะว่าช่วงไทม์ไลน์ชีวิตพี่ตอนนั้นมันคือพี่กำลังจะเรียนจบปี 4พี่ส่งงานวิจัยอะไรหมดละ เหลือแค่รอรับปริญญามันก็ว่างๆใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ได้มี intention ที่แบบหางานอะไรดีแล้วช่วงก่อนหน้านี้ก็มี side hustle ที่แบบไปเดินแบบได้วันละ 3,000 ถือป้ายเดินอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนรู้จักเริ่มรู้จักกับคนในนั้นก็มีสไตลิสต์คนหนึ่งชื่อพี่ปั้นเหมือนเขาเคยมายับว่าแบบเขาอยากทำเอเจนซี่เขาเป็นสไตลิสต์ที่เราไปเจอบ่อยเราก็เลยหยิบโทรศัพท์โทรหาแบบพี่อยากเปิดเอเจนซี่ไหมเอาผมเป็นคนแรกไหมล่ะไปพาผมไปสมัครหน่อยอะไรอย่างงี้เขาก็แบบทำกันบ้านๆเลยนะก็ตั้งใจไปสมัครเขาก็มาถ่ายรูปเราเพื่อเอาไปติดใบสมัครก็มาถ่ายที่คอนโดนี่แหละง่ายๆพอไปสมัครก็เนี่ยความลัคกี้ก็คือได้เข้าไปแล้วตอนนั้นก็คือทุกอย่างมันแปลกใหม่หมดเลยก็เป็นจังหวะชีวิตที่ได้เข้าไปอยู่วงการบันเทิงผ่าน The Face นี่แหละคือจริงๆไม่รู้แม้กระทั่งแบบอยู่หน้าซีนหน้ากล้องหน้าไฟอะไรมันเป็นยังไงเราคือเดินตามห้างเดินทรูปทั่วไปนึกออกไหมก็แค่เดินสมัยก่อนที่ทำซึ่งโอ้โหโฮนิวเวิลด์มากตอนนั้นให้พูดตรงๆคราวนี้พี่ขอสกิปไปตรงที่ว่าพอมันอยู่ไปเรื่อยๆมันจะมีความรู้สึกเริ่มเห็นมุมบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบคือช่วงไหนของ The Face โอเคมันน่าจะเป็นช่วงหลังจบไปแล้วจนเริ่มเอาจริงก็คือหลังจากจบ The Face ก็ทำอยู่ในวงประมาณ2 ปี 3 ปีนะซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็น opinion ส่วนตัวเลยนะไม่รู้ว่าจริงๆความเป็นจริงหรือสิ่งนี้มัน apply คนอื่นมากน้อยแค่ไหนโทษทีลืมปิดเสียง โอเคก็คือสิ่งที่ทำไปเรื่อยๆคือจริงๆพี่ว่าทุกคนที่เข้าวงการมันก็จะมีแบบโกของตัวเองนั่นแบบเป็นยาย่าเป็นณเดชน์เป็นมาริโอใช่ไหมแบบเราอยากจะ sustain ชีวิตเราด้วยอาชีพนี้ซึ่งการที่จะแบบทำให้ชีวิตเราแบบ financially sustainable secure ก็คือการไปถึงจุดนั้นซึ่งเรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบบางทีอยู่ไปถึงจุดนั้นได้เพราะดวงด้วยเพราะความสามารถเพราะ connection เพราะความเป็นตัวอยู่ที่มันชายออกมาซึ่งเราอะรู้สึกว่าตัวเราไม่ได้มีความพยายามอยากจะเป็นแบบนั้นจุดทริกเกอร์แรกของพี่คือการใช้โซเชียลมีเดียคือพี่อยากโพสอะไรก็อยากโพสในสตอรี่พี่อยากโพสเรื่องตลกเกี่ยวกับเพื่อนซึ่งบางทีมันก็แบบไม่ได้เป็นภาพที่ดีอะไรเงี้ยแต่เราอยากแชร์ให้เพื่อนเราเห็นกันเองอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำไม่ได้
ช่วงนั้นคบแฟนอีกคนหนึ่งก็จำได้ว่าเหมือนแบบพอเริ่มออกมาจาก The Face เหมือนอยากรักษาฐานแฟนคลับก็จะไม่ลงรูปแฟนเลยเราก็ไปมีปัญหาหลังบ้านอะไรเงี้ยแล้ว เดี๋ย ตัว ว อันนี้มีคนบอกให้ไม่ลงป่ะ มันเป็นความมันไม่มีใครมา directly พูดกับเรา โอ นะ เค แต่เหมือนแบบเป็น noise ที่เกิดขึ้นแบบในพื้นที่ตรงนั้นที่เรา ที่รู้กัน มันเหมือนทุกคนรู้ว่าอย่าทำแบบนี้ลดการทำแบบนี้ ซึ่งแบบหลายครั้งเราเสร็จงานแฟนเรามายืนรออย่างเงี้ยแฟนคลับแบบมันมีช่วงหนึ่งที่แฟนคลับเราอ่ะเป็นกลุ่มที่เราเอาจริงเราจะไม่ได้ว่าเขาเป็นใครแต่คือใน Twitter อ่ะเขาแฮชแท็กเลยว่าแบบบางทีเวรกรรมของศิลปินก็มาในรูปของแฟน คือแฟนเรามายืนรอรับเราไว้เราเหมือนเราเสร็จงานเราก็แบบรีบลาแฟนคลับเราเหนื่อยแล้วอยากไป spend time อยากไป spend time กับแฟนเราบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนแฟนคลับเขาไม่พอใจเราแบบทวีตแบบ30-40 อันเอาจริงมันก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าแค่มี1 อันในชีวิตมันก็ประหลาดแล้วนึกออกไหม มันรู้สึกบางอย่าง มัน แล้วแบบณตอนนั้นแฟนที่เห็นด้วย เห็นคือตอนนั้นคือโกรธมากแฟนมันเสียใจแล้วแบบแต่แฟนเข้าใจแต่เราก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ชีวิตปกติที่เราอยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องคอยควบคุมตัวเองในการทำเพื่อสื่อสารออกไปในโลกโซเชียลการใช้ชีวิตที่พูดตรงๆสำหรับพี่มันคือ pretentious เรามันขัดกับcore value ของชีวิตที่สุดแล้วรู้สึกอยากจีนูอินอ่ะแบบมึงชอบกูมึงชอบกูที่กูเป็นกูดิทำไมกูต้องเป็นในสิ่งที่มึงอยากจะชอบวะแล้วมันก็พอไอเดียนั้นมันเกิดขึ้นมันเริ่มกลายเป็นแบบสิ่งที่เราจะเริ่มเห็นเรื่อยๆนึกออกไหมเราทำอะไรสักอย่างแล้วเราอึดอัดตัวเองคือมันไม่ใช่ entirely fit in เพราะเรารู้เลยว่าเราจะต้องใส่หน้ากากอีกอันเพื่อไปอยู่ตรงนั้น แต่ความเป็นเราไม่อยากใส่ แต่เรารู้นะว่าเราใส่ได้ใช่ปะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราไม่อยากใส่แล้วมันยิ่งทำมันยิ่งอึดอัดกับตัวเองมากกว่ามันเหมือนแบบ what am I doing to myself to my แบบ people around me ซึ่งเราก็รู้สึกไม่ true แม้กระทั่งกับแบบเอาจริงแฟนคลับทุกวันนี้หรือว่าสมัยนู้นนะเราจะมีกลุ่มที่เรารักมากๆเลยเพราะเรารู้ว่ากูเป็นกูเลยอะ เราเขามาพูดคุยกันแล้วกูเป็นกูจะพูดอย่างนี้แล้วเขาก็ยัง entertain แล้วก็รู้สึกชอบเวลาเลยแบบมาขออาจจะเป็นคนที่ชอบตอบคำถามถ้าใครมา seek help แล้วมันก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่ทำแบบนั้นมากกว่าแค่แบบหล่อจังปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบพร้อมตอบคุณไม่ใช่แฟนคลับคุณคือ my friendly human being คนหนึ่งเราเป็นเพื่อนกันในฐานะ human being ได้แล้วเราตอบได้แต่ถ้ามาแบบหล่อนู่นนี่อะไรเรารู้สึกแบบ that is so เปลือกอะแค่แบบ appearance ใช่แต่จริงๆนะเท่าที่รู้จักพี่แซมมาพี่แซมเป็นคนที่แบบพี่แซมอ่ะ คือมีอะไรก็คือต้องปรึกษาพี่แซมตลอดเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษาแล้วก็เรื่อง mental health เป็นอะไรที่สำคัญกับพี่แซมมากใช่เพราะพี่เรียนโดยตรงมากับสิ่งนั้นแล้วพี่ก็ค่อนข้างอินแล้วจริงๆมันคือ apply as a แบบ foundation ของ human เลยไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบทุกๆเรื่องมันมีความหมายมันมี effect ของมันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่พออยู่ตรงนั้นไปเรื่อยรู้สึก mental มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มัน negativity มันเกิดขึ้นกับตัวเองเยอะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคกูว่ากูน่าจะพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนที่แบบว่าจะตัดสินใจว่าพี่แซมแบบพอแล้วอะเราพูดได้เนาะได้พูดได้เลยจริงพี่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันปกติหรือมันเกิดขึ้นกับคนมากแค่ไหนนะแต่อันนี้คือส่วนตัวที่เจอมาก็คือเรื่อง sexual harassment ที่มันโดนรุนแรงเหมือนกันคือเคยได้ยินคนที่เขาบอกว่าเขาเจอผีแล้วเขาแบบฟรีซแล้วทำอะไรไม่ถูกก้าวขาไม่ออกวะโมเมนต์นึงเดินออกมาจากห้องน้ำในกองเดินมาปั๊บเหมือนก่อนนั้นก็ดื่มมันมาแหละเดินออกมาปั๊บเขามายืนข้างหน้าถอดกางเกงลงแล้วก็ใช้ปากแล้วตอนนั้นคือความรู้สึกนั้นเลยเรายืนตัวแข็งแล้วน้ำตาไหลแต่เราไม่ทำอะไรเลยจนเสร็จปั๊บเขาก็มาซิปข้างหูเราสักอย่างแล้วเราความรู้สึกตอนนั้นคือกลัวจนแบบสั่นเทาน้ำตาไหลแล้วไว้ ก็เลยเดินไปหาเพื่อนแล้วก็แบบว่ากลับเถอะผมขอกลับแล้วเพื่อนก็ไม่รู้เรื่องแล้วเพื่อนก็ถามว่าแบบยังไม่อยากพูดไม่ยังช็อกอินช็อกแล้วไอ้เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่กระทบจิตใจเลยนะแต่ก็ไม่เคยเล่าให้ใครไม่พูดกับใครเพราะสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ปกติก็คือเขาเป็นผู้ใหญ่เราไม่อยากจะแบบถ้าพูดไปมันจะเกิดผลเสียกับเราทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องที่ควรเกิดผลเสียกับเราว่ะ we are the victim แบบอันนี้ช็อกจริงๆเพราะว่าไม่เคยได้ยินพี่แซมบอกเลยไม่เคยเล่าเรื่องนี้แทบไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันเหมือนแบบถ้าเราจะต้องไปต่อได้ด้วยการยอมหรือเจอกับอะไรแบบนี้
มันไม่ make sense แล้วมันไม่ใช่ทางละนึกออกไหมมันไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับพี่แล้วอันนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่นะแต่เรื่องเล็กๆมันก็จะมีแบบตามกองถ่ายตามนู่นตามนี่ที่มันจะไม่ว่าจะเล่นมุกแตะตัวนู่นนี่นั่น without consent ใช่ไหมแล้วมันก็เจอประจำแล้วทุกคนขำกับมันทุกคนแม้กระทั่งเราตอนเราเจอบางทีถ้าเขามาเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องแกล้งขำกบเกลื่อนเพราะเราไม่อยากไปต่อเราไม่อยากให้เขาทำอะไรมากกว่านี้แต่เราก็ไม่ปฏิเสธเขาตรงๆซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยจนเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไว้เราข้อดีหนึ่งคือมันช่วยให้ระหว่างทางที่อยู่ในนั้นนะมันทำให้เรา flexible มากขึ้นเรามีวิธีการรับมือมากขึ้นแต่ถามว่าเราจำเป็นจะต้องรับมือไหมก็ไม่ได้อยากทำมันก็เลยเหมือนแบบโอเค I'm done ถ้าสมมติวิธีการที่มันต้องโตมันจะต้องแลกมาด้วยสิ่งนี้ก็ไม่เอามันเป็นเรื่องปกติที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยจริงๆใช่แต่มันไม่ได้ส่งผลอะไรกันแล้วแหละเพราะเราออกมาแล้วใช่มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นซึ่งถามว่าเป็น trauma หรือ stigma อะไรไหมตอนนี้ไม่เป็นไม่มีอะไรเหลือเลยแต่มันก็เป็นแค่เรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้วพอเรามองกลับไปแบบชีวิตกูเคยเจออะไรแบบนั้นด้วยนะนี่เข้าใจเลยในวัยคนเพิ่งเรียนจบแล้วเอาจริงวงการบันเทิงมันเป็นอินดัสทรีที่กระแสเงินสะพัดมากถ้าให้พูดตรงๆเราเอิร์นในเลเวลที่เราไม่คิดว่าเราจะเอิร์นได้หลังจากเรียนจบซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในที่แบบโอเคกูยอมคอมเพนเซตหลายๆอย่างเพื่อสิ่งนั้นแต่สุดท้ายเหตุผลที่ออกคือตอนนั้นคบแฟนปัจจุบันนี่แหละที่คบมาตอนนั้นคบตั้งแต่แบบเนี่ย4-5 ปีที่แล้วเราอ่ะกลัวครอบครัวเขาไว้เพราะเขาค่อนข้างแบบมีฐานะแล้วเรารู้สึกเราเด็กบ้านนอกมาอยู่กรุงเทพมาตามฝันอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นดาราแล้วกูไม่สำเร็จในอายุ30ตอนนั้น24-25มั้งอายุ30-40แล้วกูไม่สำเร็จแล้วหลังจากนี้กูทำอะไรต่อกูจะต้องไปคิกออฟเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นหรือเปล่าจะต้องทำยังไงกับชีวิตวะก็เลยรู้สึกแบบโอเคถ้าสมมุติเส้นทางชีวิตอะมันไม่สามารถconstruct ออกมาได้มันไม่สามารถวางแผนได้เราไม่ชอบความ insecure นั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราอะอยากจะ provide ให้ผู้หญิงคนนี้ให้เป็นครอบครัวได้เราอยากมีครอบครัวได้ดังนั้นเราเลยคิดว่างั้นเราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างในชีวิตที่มันจะสร้างความชัดเจนให้เราแล้วก็มีแพลนชัดเจนให้เขาและที่บ้านเขาได้คืออยากเป็นคนดูแลแฟนอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเป็นดูแลด้วยแล้วก็ไม่อยากจะแบบพาเขามาใช้ชีวิตแบบในความเสี่ยงในความไม่แน่นอนใช่ในความไม่แน่นอนใช่ exactly คือเป็นคนเนิร์ดด้วยแหละเอาจริงก็อย่างที่รู้ว่าชอบ theory base มากชอบมาแชร์เรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่รู้คนอื่นอยากรู้ไหมแต่กูชอบกับ knowledge นี้กูได้มากูอยากแชร์แล้วก็รู้สึกว่าอยากไปต่อกับอยากเอา knowledge ที่ตัวเองมีอุตสาห์เรียนมาไปสานต่อรวมไปถึงอยากเรียนต่อด้วยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น cut off ละพอวงการไม่รับจ็อบเลยฟึบแล้วตอนนั้นคือด้วยเป็นคนมีความตนีมีความงกเงินเก็บจากวงการเหลือเยอะตอนนั้นก็เลยเหมือนแบบงั้นเดี๋ยวกูไปทำอะไรสักอย่างที่ไม่ต้องเอาได้เงินก็ได้กูต้องการประสบการณ์ก็เลยไปสมัครบริษัทคอนซัลแทนท์จากอเมริกาที่หนึ่งในที่เขามาเปิดแบรนช์ที่ไทยแล้วก็บอกเลยไปเป็นอินเทอร์นไม่สนไม่เอาตังค์ด้วยก็ได้ขอความรู้ซึ่งไปสมัครแล้วดันบังเอิญได้เขารับเราเป็นอินเทอร์นเราก็เลยได้เริ่มเส้นทาง professional career ของเราซึ่งตอนนั้นก็ทำจนถึงปัจจุบันนี้ก็มาเป็นเส้นทางที่ดีตอนนี้ก็มีความ stable จนแฟนคนนั้นก็ยังคบอยู่นะฮะจะ5 ปีแล้วทุกวันนี้คือคิดแต่เรื่องแต่งงานใช่แต่ผมบอกแล้วจุดออกสุดท้ายคือมันมีเรื่อง negativity เยอะแต่สุดท้ายจุดออกของเรารู้สึกมัน positive มากนะแต่ดีมากพี่แซมมีก็แฮปปี้นะแต่กลัวฟ้าลงso อยากให้พี่แซมฝากกับน้องๆพวกนี้หรือว่าพี่ๆที่เขาเจอ experience แบบนี้หน่อยว่ามันไม่ใช่ end of the world ในการตัดสินใจที่จะตัดขาดกับวงการบันเทิงพี่ว่าคีย์หลักเลยนะคือเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรดีกว่าคือการที่คนเขามาบอกว่าเรา fail จากสิ่งที่เขาคิดว่าเขาอยากให้เราทำนั่นมันเป็นความต้องการของเขาแบบทุกอย่างที่มันเข้ามาจากคนอื่นนะมันไม่ใช่ความต้องการของเราเลยตระหนักให้ได้นั่นคือของคนอื่นที่เขาอยากให้เราเป็นกลับมาที่ตัวเองเราทำไมเราถึงจะตัดสินใจแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เราไม่ต้องการใช่ไหมและอะไรคือสิ่งที่เราต้องการต่อให้เอาจริงนะต่อให้เรายังไม่เจอว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการแต่เรารู้แน่ชัดแล้วนี่ไม่ใช่การที่เราเลือกทำแบบปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นคือหนึ่งใน success แล้วบอกว่าชีวิตมันคือแบบยูจะไปใช้ตามความต้องการของคนอื่นนะต่อให้ยู success แต่แบบ mental อยู่แบบ break down ยูต้องดีลอะไรที่ยูไม่ชอบมาปี2 ปี10 ปีอันนั้นคือชีวิตที่ success จริงๆเหรอ success จริงๆคือใช้ให้ได้ตามความต้องการของตัวเองที่มัน healthy นะทำสิ่งที่มีความหมายอยู่กับคนที่เรารักใช่อย่าไปเอาความต้องการคนอื่นมาใส่เราเลยได้พี่แซมถ้าแต่งงานนะเราไม่ชวนถ้าแต่งงานเราไม่ชวน you were the host Sabina คือ host ของ The Freshman Season 1เดี๋ยวลองติดต่อไปเพื่อเป็น MC งานแต่งได้ค่ะ
บีจะเป็น MC งานแต่งงานพี่แซมเนาะ ได้ ครับ พี่แซมขอบคุณมากพี่ ยิ เป็น น ดี คน มาก กลัวฟ้าร้องมากเราต้องไปแล้ว I love you bye guys Bye